แม่ชมได้ลูกสาวชาวเน็ตแห่ทักน้องพายุหน้าคล้ายสาวคนนี้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่อย่างสาวชมพู่กับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิสรุตหลังจากที่ได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมานานทั้งคู่ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักและเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งประเทศและแน่นอนว่าสาวชมพู่นั้นสวยยืนหนึ่งในเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัวที่จัดได้ว่าอินเทรนด์แถมยังทันสมัยสุดๆล่าสุดโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของน้องพายุกับสาวตาเหนิงแถมยังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์และพูดเป็นเสียงเดียวกันอีกด้วยว่าทั้งคู่นั้นมีความน่าคล้ายกันนั่นเองล่ะค่ะ